ในหอประชุมมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งกลางประเทศฟิลิปปินส์ปลายเดือนตุลาคมปี 2565 มีบัณฑิตปริญญาเอกคนหนึ่งเดินขึ้นเวทีไปรับใบปริญญาชุดครุยเต็มยศพ่อกับแม่นั่งปรบมืออยู่ข้างล่างภาพมันดูธรรมดามากนะฮะธรรมดาจนไม่มีใครในห้องนั้นเดาออกว่าผู้หญิงคนนี้เพิ่งเหยียบแผ่นดินฟิลิปปินส์เป็นครั้งแรกในชีวิตเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านั้นเองทั้งที่เป็นนักศึกษาของที่นี่มา2 ปีครึ่งเต็มๆเจ้าของครุยตัวนั้นคือทัพทิมอัญญรินทร์ธีราธนันพัฒน์คนเดียวกับที่เราคุยกันเรื่องรักต่างวัยกับพี่ไทป์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นั่นแหละครับแต่รอบนี้ของที่อยู่ในมือเจ้าตัวไม่เกี่ยวกับหัวใจเลยมันคือใบปริญญา4 ใบตรี2โท1แล้วปิดท้ายด้วยเอกอีก1 4 ใบนะฮะ4และปมที่ผมค้างคาใจตั้งแต่เห็นเรื่องนี้ก็คือในเมื่อเรียนผ่านจอสอบผ่านจอนำเสนอผ่านจอมาได้ตลอดทางแล้ววันสุดท้ายทำไมต้องดั้นดุ้นบินไปรับเองถึงที่เอาเรื่องการเรียนทางไกลก่อนเพราะคุณผู้ชมหลายคนอาจนึกว่าเรียนออนไลน์ก็คือนั่งดูคลิปแล้วกดสอบใช่ไหมไม่ใช่แบบนั้นเลยฮะตัวทัพทีมเองเนี่ยเคยเล่าไว้ในรายการทอล์กโชว์เมื่อต้นปี 2565 ว่าตอนสมัครเรียนนั้นตั้งใจจะบินไปเรียนจริงๆแต่สมัครเสร็จปุ๊บโควิดมาพอดีปิดประเทศบินไม่ได้ทุกอย่างเลยต้องย้ายขึ้นจอทั้งดุ้นคำพูดของเจ้าตัวคือเรียนออนไลน์ล้วนๆสอบก็สอบออนไลน์ทั้งหมดยาว2 ปีครึ่งแล้วมันยากตรงไหนคือต้องเข้าใจโครงสร้างของหลักสูตรปริญญาเอกก่อนนะครับหลักสูตรที่เจ้าตัวเรียนคือปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาการจัดการของมหาวิทยาลัย Lyceum of the Philippines มหาวิทยาลัยเอกชนเก่าแก่ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี คศ 1952 โครงสร้างของเขาไม่ได้จดแค่เรียนวิชาแล้วเขียนเล่มส่งมันมีด่านให้ปีนอยู่3 ด่านใหญ่ด่านแรกคือสอบประมวลความรู้เอาทุกวิชาที่เรียนมาทั้งหลักสูตรมาเทรวมกันและสอบทีเดียวด่านที่2คือสอบโครงร่างวิทยานิพนธ์ต้องยืนอธิบายให้กรรมการเชื่อว่าสิ่งที่จะไปวิจัยมันมีค่าพอด่านที่3คือสอบป้องกันเล่มจบนั่งให้กรรมการหลายคนรุมซักว่าตัวเลขนี้เอามาจากไหนทำไมใช้วิธีนี้ตอบไม่ได้คือกลับไปแก้แถมเกณฑ์ของมหาวิทยาลัยที่นั่นตั้งแต่ราวปี 2563 ยังบังคับด้วยว่าต้องมีงานวิจัยตีพิมพ์อย่างน้อย1 ชิ้นก่อนถึงจะจบได้คุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะทั้ง3 ด่านนี้ปกติเขาให้ยืนอยู่หน้าห้องมีกรรมการนั่งเรียงหน้ากระดานแต่ของทัพทิมคือยืนอยู่หน้าจอในเมืองไทยพูดภาษาอังกฤษข้ามทะเลไปหากรรมการที่มะนิลาสัญญาณสะดุดทีนึงคือจังหวะพังทีนึงและอย่าลืมว่าคนนี้ไม่ได้ว่างนะครับช่วงนั้นยังมีคิวถ่ายละครอยู่ตัวเจ้าตัวเองเล่าว่าบางวันต้องขอเวลากองถ่ายประมาณ2 ชั่วโมงเพื่อไปนั่งพรีเซนต์งานให้อาจารย์ลองนึกภาพตามนะฮะแต่งหน้าทำผมเสร็จใส่ชุดละครรออยู่แล้วเดินไปหลบมุมเปิดคอมคุยวิชาการเป็นภาษาอังกฤษ2 ชั่วโมงเสร็จแล้วเดินกลับเข้าฉากไปเล่นบทต่อโอ้โหอันนี้ผมว่าไม่ใช่ทุกคนจะทนไหวนะฮะเอาล่ะทีนี้มาถึงคำถามที่คนสงสัยกันมากที่สุดเรียนไม่ได้ไปนั่งเรียนถึงที่แล้ววุฒิใช้ได้จริงไหมอันนี้ตอบตามระบบบ้านเราเลยครับวุฒิจากต่างประเทศเนี่ยไม่ได้จบแค่ถือใบมาถ้าจะเอาไปใช้ในสายราชการต้องยื่นให้สำนักงานกพ.รับรองเป็นรายคนเอกสารที่เขาขอไม่ใช่แค่ใบปริญญากับใบเกรดแต่ขอสำเนาพาสปอร์ตพร้อมตราเข้าออกประเทศด้วยเพื่อดูว่าไปอยู่จริงหรือเปล่าแล้วยังมีประกาศของคณะกรรมการมาตรฐานการอุดมศึกษาที่มีผลตั้งแต่ปลายปี 2565 ซึ่งดูละเอียดขึ้นทั้งโครงสร้างหลักสูตรระยะเวลาเรียนและมีเกณฑ์เฉพาะสำหรับหลักสูตรทางไกลด้วยถ้าเป็นวุฒิที่เคยประเมินไว้แล้วก็ราว15 วันทำการแต่ถ้ายังไม่เคยมีในระบบอาจยาวถึง60 วันทำการส่วนคนที่ทำงานเอกชนทั่วไปโดยมากไม่ต้องผ่านขั้นนี้พูดง่ายๆก็คือใบปริญญาต่างประเทศมันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ในตัวมันเองมันต้องเดินผ่านด่านตรวจของบ้านเราอีกชั้นหนึ่งและนี่แหละที่ทำให้ผมเข้าใจการตัดสินใจของทัพทีมในวันจบมากขึ้นเดี๋ยวเล่าถึงตรงนั้นที่หลายขอย้อนไปที่ปมอีกอันก่อนเพราะมีคนถามกันเยอะว่าแล้วเรียนตั้ง4 ใบเนี่ยเอาเวลาที่ไหนไปเรียนในเมื่อขึ้นชื่อว่านางเอกช่อง 7คือคิวแน่นทั้งปีคำตอบมันซ่อนอยู่ตั้งแต่ตอนเจ้าตัวยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยฮะทัพทีมเริ่มเก็บหน่วยกิตที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงตั้งแต่ยังเรียนอยู่ม.4 ผ่านระบบที่เรียกว่า Pre Degree คือเรียนล่วงหน้าเก็บหน่วยกิตไว้ก่อนพอจบม.6 ค่อยเอามาเทียบโอนเท่ากับว่าตอนเพื่อนร่วมรุ่นเพิ่งเริ่มนับตี 1เจ้าตัวมีของติดมือมาแล้วก้อนหนึ่งปริญญาตรีใบแรกก็เลยจบเร็วเป็นศิลปศาสตร์บัณฑิตเอกภาษาอังกฤษคณะมนุษยศาสตร์จบเมื่อปี 2555 ซึ่งเป็นช่วงที่กำลังดังจากบทร้ายในละครพอดีแต่ใบที่2นี่สิครับที่คนไม่ค่อยรู้ใบที่2คือบริหารธุรกิจบัณฑิตจาก ABAC และเจ้าตัวไม่ได้เข้าไปแบบจ่ายค่าเทอมธรรมดาแต่เข้าไปในฐานะนักเรียนทุนของโครงการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษารับปริญญาเมื่อกลางปี 2557 ทุนนะฮะไม่ใช่ดารามีตังค์แล้วไปซื้อที่นั่งเรียนอันนี้ต้องสอบแข่งเข้าไปพอจบ2 ใบปุ๊บก็ต่อโทเป็นรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตโครงการสำหรับผู้บริหารที่รามคำแหงอีกครั้ง
รับปริญญากลางปี 2560 ซึ่งเป็นช่วงพีคสุดของอาชีพเลยนะ ช่วงที่ยืนหนึ่งอยู่กับละครหลังข่าวหลายเรื่องติดกัน แล้วก็มาปิดท้ายที่ปริญญาเอกใบล่าสุด สรุปเส้นทางง่ายๆ คือทัพทีมไม่เคยหยุดพักเพื่อไปเรียนแม้แต่ครั้งเดียว เจ้าตัวใช้วิธีเสียบเรียนเข้าไปในช่องว่างของงานตลอด 10 กว่าปี และคุณผู้ชมสังเกตอะไรไหมฮะ เจ้าตัวเลือกที่เรียนแบบสลับกันไปมาระหว่าง 2 ระบบที่ต่างกันคนละขั้วรามคำแหงคือมหาวิทยาลัยเปิดไม่ต้องเข้าชั้นเรียนตามเวลาอ่านเองสอบเองได้เหมาะกับคนคิวไม่แน่นอนอย่างนักแสดงเป็นเหตุผลเดียวกับที่ดารานักร้องไทยเลือกที่นี่กันเยอะมากส่วน A-BAC คือเอกชนระบบปิดมีตารางเรียนตายตัวเข้าชั้นทำงานกลุ่มสอนเป็นภาษาอังกฤษ2 ระบบนี้ให้ของคนละอย่างกันเลยระบบเปิดให้ความยืดหยุ่นกับวินัยในการอ่านเองระบบปิดให้เครือข่ายคนและทักษะการทำงานร่วมกับคนอื่นถ้าเลือกอย่างเดียวก็จะขาดอีกอย่างไปรวมความแล้วมันคือการกระจายความเสี่ยงแบบหนึ่งไม่ใช่แค่กระจายว่ามีวุฒิหลายใบแต่กระจายว่าถ้าตลาดงานพลิกจะเหลืออะไรใช้ได้บ้างภาษาอังกฤษใช้ได้ในทุกสายงานบริหารธุรกิจใช้เปิดกิจการเองรัฐศาสตร์ใช้กับงานองค์กรและงานสาธารณะส่วนปริญญาเอกด้านการจัดการเนี่ยมันเปิดประตูอีกบานที่คนละแบบกับ3 ใบแรกเลยซึ่งผมจะบอกว่าประตูบานนั้นคือบานไหนเดี๋ยวคุณผู้ชมจะร้องอ๋อแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นต้องตอบก่อนว่าทำไมผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังเป็นนางเอกละครหลังข่าวค่าตัวกำลังดีงานกำลังเข้าถึงมานั่งกลัวอนาคตขนาดต้องเรียนถึง4 ใบคำพูดของเจ้าตัวคือตัวเลขนี้ไม่ได้มีไว้บอกว่าเรียนเก่งแต่มองไปถึงวันข้างหน้าที่ยังไม่มีใครรู้ว่าจะเป็นยังไงอย่างน้อยเรามีความรู้ติดตัวต่อให้เราไม่ได้อยู่ในวงการเราก็สามารถความกลัวอันนี้มันมีของจริงรองรับนะฮะไม่ใช่กังวลลอยๆลองดูตัวเลขของนิวเซนที่สำรวจพฤติกรรมคนดูบ้านเราปี 2566 คนยังดูผ่านจอทีวีอยู่เกือบ 60% ดูผ่านสตรีมมิ่งราว 40% ผ่านไปแค่ปีเดียวปี 2567 ตัวเลข2อันนี้สลับที่กันเรียบร้อยฝั่งสตรีมมิ่งขึ้นไปเกินครึ่งทีวีตกลงมาต่ำกว่าครึ่งเป็นครั้งแรกอุ๊ยตายปีเดียวพลิกเลยนะครับแล้วยังมีอีกเรื่องที่คนในวงการรู้กันดีคือใบอนุญาตทีวีดิจิทัลรอบนี้จะหมดอายุในปี 2572 แล้วถึงวันนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าหลังจากนั้นภูมิทัศน์จะหน้าตายังไงคุณผู้ชมลองคิดตามนะถ้าคุณเป็นนักแสดงที่รายได้ทั้งชีวิตผูกอยู่กับจอทีวีแล้วพื้นที่ใต้เท้าคุณกำลังหดลงปีต่อปีแบบนี้คุณจะนอนหลับสบายไหมยิ่งเป็นนักแสดงหญิงยิ่งหนักกว่าอีกฮะเพราะบทนางเอกในละครไทยมันมีช่วงอายุของมันอายุเลยจุดหนึ่งไปบทก็เปลี่ยนไปเป็นแม่เป็นป้าซึ่งจำนวนบทมันน้อยลงและค่าตัวก็คนละเรื่องกับตอนเป็นนางเอกมันเป็นอาชีพที่จุดสูงสุดมาเร็วและอยู่ไม่นานต่างจากอาชีพทั่วไปที่ยิ่งอายุมากยิ่งค่าตัวสูงแล้วทำไมถึงเลือกลงกับการเรียนแทนที่จะเอาเงินไปเปิดร้านเปิดแบรนด์แบบที่คนในวงการนิยมทำกันอันนี้น่าคิดครับผมมองอย่างนี้นะการทำธุรกิจของคนดังมันคือการเอาเงินก้อนไปวางบนโต๊ะที่มีคนอื่นถือไพ่ด้วยเยอะมากทั้งหุ้นส่วนทั้งทำเลทั้งภาวะเศรษฐกิจปีที่ผ่านมาเราก็เห็นข่าวคนในวงการที่ลงทุนและเจ็บตัวกันมาไม่น้อยบางรายเป็นหนี้ยาวบางรายมีคดีตามมาซึ่งอันนั้นต้องรอศาลว่ากันไปส่วนการเรียนเนี่ยต้นทุนที่จ่ายหลักๆไม่ใช่เงินแต่คือเวลาและความอดทนค่าเรียนปริญญาเอกที่ฟิลิปปินส์ทั้งหลักสูตรอยู่ในระดับหลักแสนบาทต้นๆเท่านั้นเทียบกับฝั่งตะวันตกที่บางที่ปีเดียวก็เกินล้านบาทแล้วที่สำคัญคือของสิ่งนี้ไม่มีใครมายึดคืนได้ไม่มีวันเจ๊งไม่มีหุ้นส่วนเชิดหนีตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าจะร้องอ๋อประตูบานที่ปริญญาเอกด้านการจัดการเปิดให้มันคือสายอาจารย์มหาวิทยาลัยสายที่ปรึกษาองค์กรสายวิทยากรซึ่งเป็นสายที่อายุยิ่งมากยิ่งได้เปรียบตรงข้ามกับอาชีพนักแสดงเป๊ะๆนับดูแล้วก็คือทัพทิมกำลังปลูกต้นไม้อีกต้นไว้ในสวนที่ฤดูกาลของมันสวนทางกับต้นเดิมนั่นเองเอาล่ะกลับมาที่ปมที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ต้นครับในเมื่อเรียนผ่านจอมาตลอด2 ปีครึ่งสอบจบก็ผ่านจอทำไมวันรับปริญญาถึงต้องบินไปเองทั้งที่หลายมหาวิทยาลัยส่งใบปริญญาทางไปรษณีย์ก็ได้วันที่26 ตุลาคมปี 2565ทัพทิมพาคุณพ่อคุณแม่บินไปฟิลิปปินส์ไปเดินขึ้นเวทีรับใบปริญญาด้วยตัวเองแล้วเขียนข้อความหลังจบพิธีไว้ว่าได้จับใบปริญญาแล้วน้ำตาจะไหลปลื้มใจอิ่มอกอิ่มใจนี่คงเป็นการศึกษาที่สูงที่สุดในชีวิตแล้วต่อจากนี้จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่คุณผู้ชมครับผมว่าการบินไปครั้งนั้นไม่ได้ไปเอาใบกระดาษหรอก2 ปีครึ่งที่ผ่านมามันเป็นการเรียนที่ไม่มีเพื่อนร่วมห้องไม่มีกลิ่นห้องสมุดไม่มีแม้แต่หน้าอาจารย์ตัวจริงมีแต่จอกับเสียงที่บางทีก็กระตุกการได้ไปยืนอยู่ในที่นั้นจริงๆสักครั้งคือการทำให้สิ่งที่เคยเป็นแค่ภาพบนจอกลายเป็นของจริงที่จับต้องได้และที่สำคัญกว่านั้นคน2 คนที่นั่งอยู่ข้างหน้าเวทีก็ได้เห็นกับตาว่าลูกสาวไปทำอะไรมาตลอดช่วงที่ปิดห้องเรียนอยู่คนเดียวส่วนคนที่ยังค้อนแคะว่าเรียนออนไลน์จะได้อะไรผมไม่เถียงหรอกว่าเสียงแบบนั้นมีจริงแ
แต่คนที่ต้องขอเวลากล้องถ่าย2ชั่วโมงไปยืนพรีเซนต์งานเป็นภาษาอังกฤษแล้วเดินกลับเข้าฉากไปร้องไห้ตามบทต่ออย่างน้อยก็แลกมาด้วยของที่จับย่องได้จริงวัดกันตรงนี้ก่อนดีกว่าฮะว่าถ้าถึงวันที่จอทีวีปิดตัวลงจริงตามที่หลายคนกลัวคนที่มีของติดมือ4อย่างกับคนที่มีแค่หน้าตากับค่าตัวใครจะยืนอยู่ได้นานกว่ากันคำตอบมันชัดอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้ว